สัจจังจาติปิทุกขาจราปิทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ตัณหาคือความอยากไม่มีสิ้นสุดที่มีอยู่ในใจนี้แลเป็นต้นเหตุทำให้ใจเกิดทุกข์อย่างแท้จริงโบโนภวิกานันทิราคสหคตาตรัตตาพินันทินีเสยยถีทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาคือมีความอยากเวียนว่ายตายเกิดอยู่ร่ำไปและมีความกำหนัดยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่ารักน่าปรารถนาก็เป็นเหตุทำให้ใจเกิดทุกข์สิ่งใดที่ยังไม่มีก็คิดอยากจะมีอย่างนี้ก็ทำให้ใจเกิดทุกข์และเมื่อมีทุกอย่างสมปรารถนาแล้วก็อยากจะให้ทุกอย่างคงอยู่ตลอดไปเมื่อมันจะต้องสลายไปก็ร้อนใจไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นอย่างนี้ก็ยิ่งทำให้ใจเกิดทุกข์หนักขึ้นอีกอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัณหายะอาเสสะวิลาคะนิโรโธจาโคปตินิสสโคมุตติอนาระโยดูก่อนภิกษุทั้งหลายการดับตัณหาความอยากให้หมดไปจากใจด้วยการละวางปล่อยและไม่คิดยินดีพัวพันอยู่กับตัณหาความอยากนั้นอีกเด็ดขาดคือการดับทุกข์ให้หมดไปจากใจได้อย่างแท้จริงอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมะโคเสยยถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อปฏิบัติเพื่อนำกิเลสให้หมดไปจากใจนี้มี8อย่างคือปัญญาอันเห็นชอบความดำริชอบวาจาชอบการงานชอบการเลี้ยงชีวิตชอบความเพียรชอบการระลึกชอบและการตั้งจิตไว้ชอบคือข้อปฏิบัติเพื่อนำใจให้หมดจากกิเลสและดับความทุกข์ได้อย่างแท้จริงอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิดูก่อนภิกษุทั้งหลายดวงตาคือปัญญาเห็นธรรมและการกำหนดรู้ความอย่างรู้เหตุผลตลอดถึงความรู้แจ้งและความมีใจสว่างในธรรมทั้งหลายที่ไม่เคยรู้มาก่อนได้เกิดขึ้นในปัญญาของเราแล้วอย่างนี้ว่าความเกิดแก่เจ็บตายความเศร้าโศกความร่ำไรรำพันความเสียใจและความคับแค้นใจ
เป็นตัวทุกข์อย่างแท้จริงตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปาทิยานังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ดวงตาคือปัญญาเห็นธรรมและการกำหนดรู้ความอย่างรู้เหตุผลตลอดถึงความรู้แจ้งและความมีใจสว่างในธรรมทั้งหลายที่ไม่เคยรู้มาก่อนได้เกิดขึ้นในปัญจาของเราแล้วว่าความเกิดแก่เจ็บตายเหล่านี้อันเป็นตัวทุกข์อย่างแท้จริงนี้นั้นแหละเป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ตลอดเวลาตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปาทิยานังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ดวงตาคือปัญญาเห็นธรรมและการกำหนดรู้ความอย่างรู้เหตุผลตลอดถึงความรู้แจ้งและความมีใจสว่างในธรรมทั้งหลายที่ไม่เคยรู้มาก่อนได้เกิดขึ้นในปัญญาของเราแล้วว่าความเกิดแก่เจ็บตายเหล่านี้เป็นต้นอันเป็นตัวทุกข์อย่างแท้จริงนั้นแหละเราได้อย่างรู้ด้วยปัญญาโดยตลอดแล้วอิทังทุกขะสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปาทิยานังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิดูก่อนภิกษุทั้งหลายดวงตาคือปัญญาเห็นธรรมและการกำหนดรู้ความอย่างรู้เหตุผลตลอดถึงความรู้แจ้งและความมีใจสว่างในธรรมทั้งหลายที่ไม่เคยรู้มาก่อนได้เกิดขึ้นในปัญญาของเราแล้วอย่างนี้ว่าตัณหาคือความอยากไม่มีสิ้นสุดที่มีอยู่ในใจนี้เป็นเหตุทำให้ใจเกิดทุกข์อย่างแท้จริงตังโขปนิทังทุกขาสมุทโยอริยสัจจังปหาตัพพันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปาทิยานังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ดวงตาคือปัญญาเห็นธรรมและการกำหนดรู้ความอย่างรู้เหตุผลตลอดถึงความรู้แจ้งและความมีใจสว่างในธรรมทั้งหลายที่ไม่เคยรู้มาก่อนได้เกิดขึ้นในปัญญาของเราแล้วว่าตัณหาคือความอยากไม่มีสิ้นสุดที่มีอยู่ในใจอันเป็นเหตุทำให้ใจเกิดทุกข์อย่างแท้จริงนี้นั้นแหละเป็นสิ่งที่ต้องละให้ขาดตังโขปนิทังทุกขะสมุทโยอริยสัจจังปหินันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุง
อุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ดวงตาคือปัญญาเห็นธรรมและการกำหนดรู้ความอย่างรู้เหตุผลตลอดถึงความรู้แจ้งและความมีใจสว่างในธรรมทั้งหลายที่ไม่เคยรู้มาก่อนได้เกิดขึ้นในปัญญาของเราแล้วว่าตัณหาคือความอยากไม่มีสิ้นสุดที่มีอยู่ในใจอันเป็นเหตุทำให้ใจเกิดทุกข์อย่างแท้จริงนี้นั่นแหละเราได้ละขาดไปจากใจแล้วอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิดูก่อนภิกษุทั้งหลายดวงตาคือปัญญาเห็นธรรมและการกำหนดรู้ความอย่างรู้เหตุผลตลอดถึงความรู้แจ้งและความมีใจสว่างในธรรมทั้งหลายที่ไม่เคยรู้มาก่อนได้เกิดขึ้นในปัญญาของเราแล้วอย่างนี้ว่าการดับตัณหาคือความอยากไม่มีสิ้นสุดนี้ให้หมดไปจากใจคือการดับทุกข์ได้อย่างแท้จริงตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตพันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโรโกอุทปปาทิดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ดวงตาคือปัญญาเห็นธรรมและการกำหนดรู้ความอย่างรู้เหตุผลตลอดถึงความรู้แจ้งและความมีใจสว่างในธรรมทั้งหลายที่ไม่เคยรู้มาก่อนได้เกิดขึ้นในปัญญาของเราแล้วว่าการดับตัณหาคือความอยากไม่มีสิ้นสุดให้หมดไปจากใจคือการดับทุกข์ได้อย่างแท้จริงนี้นั่นแหละเป็นสิ่งที่ต้องทำให้แจ้งในใจตลอดเวลาตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโรโกอุทปปาทิดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ดวงตาคือปัญญาเห็นธรรมและการกำหนดรู้ความอย่างรู้เหตุผลตลอดถึงความรู้แจ้งและความมีใจสว่างในธรรมทั้งหลายที่ไม่เคยรู้มาก่อนได้เกิดขึ้นในปัญญาของเราแล้วว่าการดับตัณหาคือความอยากไม่มีสิ้นสุดให้หมดไปจากใจคือการดับทุกข์ได้อย่างแท้จริงนี้นั่นแหละเราได้ทำให้แจ้งในใจอยู่ตลอดเวลาแล้ว